การสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮิซบุลเลาะห์กลับมาดุเดือดอีกครั้งกลุ่มฮิซบุลเลาะห์แห่งเลบานอนระบุเมื่อวันจันทร์ว่าได้ส่งฝูงโดรนโจมตีฐานทัพกาลิลีของอิสราเอลแม้ฮิซบุลเลาะห์จะส่งโดรนถล่มอิสราเอลอยู่บ่อยครั้งนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมแต่นี่นับเป็นการประกาศใช้โดรนทั้งฝูงโจมตีครั้งแรกฮิซบุลเลาะห์ยังกล่าวด้วยว่าได้ยิงจรวดคัตยูชาหลายสิบลูกใส่บริเวณที่ราบสูงโกลันที่อิสราเอลยึดครองด้วยการโจมตีทำให้เกิดเสียงไซเรนเตือนโจมตีทางอากาศดังขึ้นหลายครั้งทั่วตอนเหนือของอิสราเอลส่งผลให้ชาวบ้านต้องวิ่งหาที่หลบภัยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้สกัดกั้นโดรนบรรทุกระเบิดจากเลบานอน1ตัวและอีกอย่างน้อย2ตัวตกลงทางตอนเหนือการปล่อยจรวดและโดรนอย่างต่อเนื่องของฮิซบุลเลาะห์นับตั้งแต่วันอาทิตย์ได้จุดชนวนให้เกิดไฟป่าครั้งใหญ่ทางตอนเหนือของอิสราเอลแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บกองทัพอิสราเอลยังกล่าวอีกว่าได้โจมตีกลุ่มฮิซบุลเลาะห์และหนึ่งในเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มต่อมาฮิซบุลเลาะห์แถลงว่าได้ยิงสกัดฝูงโดรนของอิสราเอลในเขตสราริเยห่างจากชายแดนประมาณ25กิโลเมตรซึ่งแหล่งข่าวความมั่นคงในเลบานอนยืนยันภายหลังว่าสมาชิกกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ถูกสังหาร1 รายส่วนชายแดนทางใต้ของเลบานอนก็มีการสู้รบเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยทางกองทัพอิสราเอลและกลุ่มฮิซบุลเลาะห์โจมตีสถานที่นอกแนวชายแดนซึ่งเป็นที่ที่มีการระดมยิงกันอย่างเข้มข้นและมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอีกทั้งรอยเตอร์รายงานว่าการโจมตีเลบานอนโดยอิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ได้สังหารชาวบ้าน2 คนในเมืองฮูลาขณะกำลังต้อนฝูงวัวและชาวเมืองเบรุตกล่าวว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลบินอยู่เหนือกรุงเบรุตเมื่อวันจันทร์การโจมตีตอบโต้กันครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่นายอาลี บาเกรีรักษาการรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเยือนเลบานอนซึ่งคาดว่าเขาจะพบกับฮัสซัน นัสรุลเลาะห์ผู้นำกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ซึ่งอิหร่านให้การสนับสนุนโดยทริปนี้ถือเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกของบาเกรีนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งหลังเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อเดือนที่แล้วทำให้นายฮุเซน อามี อับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีต่างประเทศเสียชีวิตพร้อมด้วยประธานาธิบดีอิหร่านอิบราฮิม ไรซีและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆส่วนนางจีนีน เฮนนิส รัชแชตผู้ประสานงานพิเศษแห่งสหประชาชาติประจำเลบานอนกล่าวในวันจันทร์เช่นกันว่าเธอได้หารือกับอับดุลเลาะห์ บูฮาบิบรัฐมนตรีต่างประเทศเลบานอนถึงความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับทั้ง2 ฝ่ายเพื่อยุติสงครามขณะเดียวกันพลเรือโทดาเนียล ฮาการีโฆษกแห่งกองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลหรือ IDF ออกแถลงการระบุว่าได้ส่งตัวแทนแจ้งไปยังครอบครัวของฮาอิมเพอรียูรามเมดเกอร์อามิรัมคูเปอร์และนาดาฟป๊อปเฮอร์เวลที่ถูกลักพาตัวไปยังฉนวนกาซาเมื่อวันที่7 ตุลาคมว่าพวกเขาเสียชีวิตแล้วและศพของพวกเขายังอยู่ในมือฮามาสการตัดสินใจประกาศว่าตัวประกันทั้ง4 รายเสียชีวิตนั้นเป็นไปตามข่าวกรองและได้รับการยืนยันจากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงสาธารณสุขโดยร่วมมือกับกระทรวงศาสนาและหัวหน้าแรบไบแห่งอิสราเอลฮาการีระบุต่อว่าเราประเมินว่าพวกเขาทั้ง4ถูกสังหารด้วยกันในพื้นที่คานยูนิสเมื่อหลายเดือนก่อนขณะที่พวกเขาถูกผู้ก่อการร้ายกลุ่มฮามาสควบคุมตัวไว้และในขณะที่ IDF กำลังปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวด้วยอย่างไรก็ดีเรากำลังตรวจสอบสถานการณ์การเสียชีวิตของพวกเขาอย่างละเอียดและตรวจสอบความเป็นไปได้ทั้งหมดจากนั้นเราจะนำเสนอผลการตรวจสอบนี้ให้กับครอบครัวของพวกเขาทราบก่อนแล้วจึงจะเปิดเผยสู่สาธารณะทั้งนี้ตามตัวเลขอย่างเป็นทางการของอิสราเอลจากผู้ถูกจับเป็นตัวประกันในวันที่7 ตุลาคมปีที่แล้วมีอยู่251 รายขณะนี้มีอยู่120 รายที่ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซาโดยยังมี41 รายที่ทางกองทัพระบุว่าพวกเขาเสียชีวิตแล้วด้านสำนักข่าววาวาของปาเลสไตน์
ก็รายงานว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลทำการโจมตีทางอากาศในหลายพื้นที่ทั่วฉนวนกาซาโดยเฉพาะในพื้นที่ข่านยูนิสและบริเวณโดยรอบซึ่งเป็นการโจมตีทั้งบ้านของพลเรือนค่ายผู้ลี้ภัยและยังมุ่งเป้าไปที่บริเวณใกล้เคียงกับโรงพยาบาลการโจมตีครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปอย่างน้อย22 รายซึ่งเป็นเด็กอยู่3 รายนอกจากนี้ช่วงหลังเที่ยงคืนของวันที่3 มิถุนายนอิสราเอลยังได้ทำการโจมตีทางอากาศที่ชานเมืองอเลปโปเมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศซีเรียรายงานระบุว่ามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากจากการโจมตีดังกล่าวและได้สร้างความเสียหายทางวัตถุยามีนัยสำคัญซึ่งในการโจมตีที่ซีเรียครั้งนี้ได้ทำให้กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียออกมาประณามการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของซีเรียอย่างร้ายแรงรวมถึงละเมิดกฎพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ